สุดได้ไงนี่ขยมบ้านเราโตก็สอนในห้างบรอแต่เป็นชัวร์ทางแฮร์สไตล์เด็กก็เราไปจำเนียงทางโตก็สอนนะเลยขยมบ้านเจอเรื่องก็สอนแต่ขยมสลายนี้ยมเอาคางกอดโดยยมจะmới chọn đơn hà còn lại còn đôi yếmนึงคือโดยจัดยมสลายออกสวยกินละใบห้างนึงอยู่ngoài đáคนเนี่ยออกที่ยำตามในวิดีโอนี้ฟ้องนะ